คุณเคยได้ยินสำนวนไทยที่ว่าปั้นน้ำเป็นตัวไหมครับ ในสมัยโบราณคำนี้หมายถึงการโกหกหน้าตายการสร้างเรื่องเท็จที่ไม่มีวันเป็นความจริงได้ก็แน่ละครับในสยามประเทศที่อากาศร้อนทะลุประหลอดตลอดทั้งปีน้ำย่อมเป็นของเหลวใครมันจะไปปั้นน้ำให้แข็งเป็นก้อนได้แต่แล้ววันหนึ่งการปั้นน้ำเป็นตัวก็ไม่ได้เป็นแค่คำโกหกอีกต่อไปครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการละเล่าและนี่คือ EP 004วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปเจาะลึกความลับของความเย็นในสยามประเทศตั้งแต่ยุคที่น้ำแข็งเป็นเพียงเวทมนต์เหนือธรรมชาติการประดิษฐ์นวัตกรรมดับร้อนของชาววังเรื่อยมาจนถึงความลับสุดสยิวที่ซ่อนอยู่ในชื่อเมนูสตรีทฟู้ดอย่างจำบะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรมาล้อมวงกันเข้ามาครับการละเล่าจะเล่าให้ฟังลองจินตนาการดูนะครับว่าในยุคที่ไม่มีตู้เย็นไม่มีแอร์บรรพบุรุษของเราเอาชีวิตรอดจากความร้อนอบอ้าวนี้มาได้อย่างไรคำตอบคือพวกเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวยงเลยล่ะครับก่อนที่วิทยาการตะวันตกจะเข้ามาชาวสยามรู้จักการทำน้ำให้เย็นชื่นใจด้วยคนโทดินเผาที่ไม่ได้เคลือบผิวหลักการของมันคือการให้น้ำซึมผ่านรูพรุนเล็กๆออกมาแล้วเมื่อน้ำระเหยออกสู่อากาศมันจะดึงเอาความร้อนแฝงออกไปทำให้ระบายความร้อนได้ดีเยี่ยมแต่ถ้าอยากให้เย็นจัดกว่านั้นชาววังเขามีสูตรลับครับนั่นคือการใช้สารเคมีธรรมชาติอย่างดินประสิวหรือโพแทสเซียมไนเตรตมาผสมกับเกลือและน้ำเพื่อสร้างปฏิกิริยาดูดความร้อนแค่เอาขวดเครื่องดื่มไปแช่อุณหภูมิก็จะลดหวบภาพเลยทีเดียวแถมยังมีการใช้พิมเสนโรยลงในน้ำลอยดอกไม้เพียง 2-3 เกล็ดเพื่อหลอกประสาทสัมผัสในช่องปากให้รู้สึกเย็นวาบเมื่อแรกดื่มอีกด้วยและที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคืออุทัยทิพย์ยาสมุนไพรแผนโบราณที่ถือกำเนิดในปีพ.ศ. 2445สรรพคุณหลักช่วยบำรุงโลหิตบำรุงหัวใจและแก้ร้อนในกระหายน้ำวัตถุดิบสำคัญสีแดงอันเป็นเอกลักษณ์มาจากแก่นฝางความเย็นจากธรรมชาติผสมผสานดอกไม้ฤทธิ์เย็นอย่างดอกพิกุลดอกมะลิและแก่นจันเทศแค่หยดลงในน้ำเย็นจากคนโทดินเผาก็ช่วยลดอุณหภูมิร่างกายตามหลักเวชศาสตร์แผนไทยได้อย่างชะงัดนักเมื่อพูดถึงของเย็นชาววัง2เมนูที่ถือเป็นมาสเตอร์พีซแห่งยุคคือข้าวแช่และส้มฉุนครับรู้หรือไม่ครับว่าข้าวแช่ไม่ใช่อาหารไทยแท้มาแต่แรกแต่มีรากฐานมาจากวัฒนธรรมชาวมอญที่เรียกว่าเปิงสกรานต์ซึ่งทำขึ้นเพื่อถวายพระและเทวดาในช่วงสงกรานต์จนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่ 4เจ้าจอมมารดากลิ่นสุภาพสตรีเชื้อสายมอญได้นำตำรับนี้มาปรุงถวายและปรับปรุงให้วิจิตรบรรจงขึ้นต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5ข้าวแช่ก้าวสู่จุดสูงสุดด้วยฝีพระหัตถ์ของพระวิมาดาเธอกรมพระสุทธาสินีนาถเมล็ดข้าวต้องนำไปต้มให้สุกแค่ผิวนอกที่เรียกว่าข้าวตากบแล้วนำมาขัดผ่านน้ำไหลอย่างเบามือเพื่อล้างยางข้าวออกจนหมดเวลานำไปแช่ในน้ำลอยดอกไม้อบเทียนน้ำจะยังคงใสปิ๊งไม่ขุ่นมัวเลยครับกฎเหล็กของการกินข้าวแช่คือห้ามตักเครื่องเคียงใส่ลงในชามข้าวเด็ดขาดเพื่อรักษาน้ำให้ใสและไม่เสียรสชาตินั่นเองอีกหนึ่งเมนูดับร้อนคือส้มฉุนซึ่งปรากฏหลักฐานตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 2ส้มฉุนในที่นี้คือผลไม้ลอยแก้วชาววังที่ใช้ลิ้นจี่เป็นแกนหลักแล้วบีบน้ำส้มซ่าลงไปเพื่อดับกลิ่นฉุนของการดองลิ้นจี่ในสมัยก่อนพร้อมโรยขิงซอยหอมเจียวและถั่วลิสงคั่วรสชาติที่ขัดแย้งกันนี้กลับสร้างความตื่นตัวและคลายร้อนได้อย่างน่าอัศจรรย์และแล้วจุดเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ก็มาถึงในปีพ.ศ. 2400สยามประเทศได้รู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าน้ำแข็งเป็นครั้งแรกในยุคนั้นเกิดปรากฏการณ์ The Frozen Water Trade โดยพ่อค้าชาวอเมริกันตัดน้ำแข็งจากทะเลสาบในฤดูหนาวใส่เรือข้ามโลกมาขายน้ำแข็งก้อนแรกของสยามถูกนำเข้าผ่านสิงคโปร์โดยเรือกลไฟชื่อเจ้าพระยาของเจ้าสัวยิ้มน้ำแข็งถูกหมกมาในขี้เลื่อยเพื่อกันละลายเดินทางรอนแรมถึง15วันกว่าจะถึงกรุงเทพก้อนน้ำแข็งที่เหลือรอดจึงมีค่าดังอัญมณีมีบันทึกที่น่าสนุกมากครับสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเล่าว่ารัชกาลที่ 4ส่งปั้นน้ำแข็งก้อนเล็กๆให้เจ้านายองค์เล็กๆอมเล่นแล้วให้คนนำไปให้คุณจอมมารดาวาดดู
เมื่อคุณจอมมารดาผู้ไม่เคยเห็นน้ำแข็งมาก่อนได้สัมผัสก้อนน้ำที่แข็งเย็นเจี๊ยบถึงกับอุทานออกมาว่าเอ็งนี่ปั้นน้ำเป็นตัว จากสำนวนที่แปลว่าโกหกกลายเป็นความจริงทางฟิสิกส์ไปเสียแล้วครับต่อมาในสมัยรัชกาลที่5ทรงนำเครื่องทำน้ำแข็งขนาดเล็กกลับมาจากสิงคโปร์ในปีพ.ศ. 2414ทำให้เกิดการทำไอศกรีมในวังแต่เพราะเครื่องจักรยังเอาแน่เอานอนไม่ได้บางวันน้ำก็แข็งบางวันก็ไม่แข็งไอศกรีมจึงกลายเป็นของวิเศษที่ต้องลุ้นเอาและเนื่องจากนมวัวหายากชาววังจึงดัดแปลงใช้น้ำมะพร้าวอ่อนผสมกับเม็ดมะขามคั่วบดแทนถั่วอัลมอนด์กลายมาเป็นต้นกำเนิดของไอติมกะทิแบบไทยๆในปัจจุบันครับกำแพงความเย็นถูกทลายลงในปีพ.ศ. 2448 เมื่อนายเลิศหรือพระยาภักดีนรเศรษฐ์ตั้งโรงน้ำแข็งนายเลิศซึ่งเป็นโรงงานน้ำแข็งเชิงพาณิชย์แห่งแรกของสยามน้ำแข็งก้อนโตถูกหั่นขายโดยใช้มาตราวัดที่เรียกว่ามือส่งขายไปทั่วพระนครด้วยรถจักรยาน3 ล้อเมื่อชาวบ้านเข้าถึงน้ำแข็งได้ปัญหาคือจะกินน้ำแข็งก้อนแข็งๆยังไงดีล่ะภูมิปัญญาช่างไทยจึงหยิบเอากบใสไม้ของช่างไม้มาดัดแปลงเป็นม้าใสน้ำแข็งนำก้อนน้ำแข็งไปถูใสบนใบมีดเกิดเป็นเกล็ดหิมะบางเบาร่วงลงมานี่แหละครับคือที่มาว่าทำไมคำว่าน้ำแข็งใสถึงต้องสะกดด้วยไม้มาลายที่แปลว่าดันหรือผลักไปข้างหน้าไม่ใช่ไม้ม้วนที่แปลว่าโปร่งใสจากนั้นสตรีทฟู้ดความเย็นก็ระเบิดไอเดียกระจุยกระจายครับตั้งแต่การทำน้ำแข็งกดหรือน้ำแข็งสายรุ้งอัดใส่กระบอกเสียบไม้ราดน้ำหวานราคาถูกแสนถูกเพื่อเด็กๆการนำประเพณีกิน4 ถ้วยมาใส่น้ำแข็งกลายเป็นเมนูรวมมิตรแต่ที่พีคที่สุดและมีสีสันที่สุดต้องยกให้เมนูที่มีชื่อว่าจัมบะครับจัมบะเกิดจากพ่อค้าชาวจีนในเพชรบุรีนำปลาท่องโกเหลือทิ้งมาหั่นทอดซ้ำให้กรอบรองก้นถ้วยแล้วโปะน้ำแข็งใสสูงราดน้ำแดงและนมข้นหวานแต่ทำไมถึงต้องชื่อว่าจัมบะคำนี้มีรากศัพท์จากภาษาแต้จิ๋วจัมบะที่แปลว่าระบำยั่วกามารมณ์หรือคาบาเร่โชว์สาเหตุที่ได้ชื่อนี้ก็เพราะภาพจำ3 อย่างครับ 1. ทรงน้ำแข็งที่อัดพูนสูงกลมนูนคล้ายหน้าอกของนางระบำ 2. น้ำหวานสีแดงสดฉูดฉาดเหมือนชุดนางระบำ 3. ลีลาการตวัดกระป๋องทรายนมข้นหวานของพ่อค้าดูละไม้คล้ายท่าเต้นทรายนมของระบำจัมบะนั่นเอง จากขนมดับร้อนธรรมดากลายเป็นไอคอนแห่งอารมณ์ขันและวัฒนธรรมป๊อปของไทยไปโดยปริยายเห็นไหมครับว่าจากก้อนน้ำแข็งที่ชาวสยามในอดีตมองว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติเป็นความหรูหราที่จำกัดอยู่แค่ในกำแพงวังได้ถูกนำมาผสานเข้ากับศิลปะอาหารดั้งเดิมอย่างข้าวแช่และส้มฉุนและในที่สุดเมื่อเทคโนโลยีแพร่กระจายมาสู่ท้องถนนมันก็ได้หลอมรวมเข้ากับความคิดสร้างสรรค์และอารมณ์ขันของชาวบ้านกลายเป็นความอร่อยที่จับต้องได้ของทุกคนน้ำแข็งใสจึงไม่ใช่แค่เกล็ดน้ำแช่แข็งที่ราดน้ำหวานหรอกนะครับแต่มันคือไทม์แคปซูลที่บันทึกประวัติศาสตร์การเปิดรับนวัตกรรมและจิตวิญญาณการปรับตัวของคนไทยที่ไม่ว่าโลกจะร้อนแค่ไหนเราก็หาทางทำให้มันเย็นและอร่อยได้เสมอแล้วคุณผู้ชมล่ะครับชอบกินน้ำแข็งใสหรือจัมบะแบบไหนใส่เครื่องอะไรบ้างคอมเมนต์บอกเราที่ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์สนุกๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องการละเล่าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปหาจัมบะเย็นๆกินสักถ้วยแล้วล่ะครับสวัสดีครับ